วัสดีเพื่อนหนูเอลีนนะวันนี้หนูเอลีนมาที่ไหนเรายังไม่บอกนะเพื่อนๆไหนอู้สูงไปแล้วเราเดินไปดูป่ะว้าวสวยจังเลยสวยมากๆเลยทุกคนไปเราจะไม่บอกนะว่ามันเป็นที่ไหนนะทุกคนแต่มันสวยมากๆเลยเฮ้ยลินอย่าไปเหยียบไฟเขานะเขาอุตส่าห์จัดสวยแล้วนะครับคือเนี่ยเรารอเขามาไล่เรานะ เขาไม่ให้เข้าแล้วคุณหนูของเรานะก็ดื้อที่จะเข้ามานะสวยมากๆเลยนะทุกคนโอ้ต้นคริสต์มาสอุ้ยนี่มานี่เดี๋ยวแม่จะมีสโนว์ด้วยนี่ค่ะตุ๊กตาหิมะลูกสโนว์นี่เสียงสโนว์ไหมสโนว์แล้วจะมีของขวัญด้วยนะคะใครจะเอาให้คะคุณลุงอะไรนะซันตาก็จ้าเอาบ่าเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆสนุกมากเลยค่ะหนูเอลินโฮปมานะร้องไห้มาเห็นไฟแล้วร้องไห้เข้ามาเลยไปดูตรงนู้นป่ะเร็วๆแล้วเราช้าเลยเขาบอกว่าเชิญคุณลูกค้าออกไปก่อนนะคะยังไม่เปิดให้บริการอย่างเงี้ยป้าเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายกับต้นไม้ยักษ์นะครับอันต้องว่าสวยเดี๋ยวจะเป็นเตี๋ยวไก่ครับว่ะโอ้ไฟค่ะไม่ใช่นะคะไฟจะดูดค่ะโอ้ยชวนเดี๋ยวลูกมันคือลีนพ่อกับคุณแม่เอลีมังตกนะคะลูกเอลีทักทายเพื่อนๆหน่อยแค่นี้ก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ